สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปเรื่อยเรื่อยคลิปนี้เราจะพูดถึงตัวละครในอนิเมะเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันปีที่1ตอนที่2คดีลักพาตัวลูกสาวประธานบริษัทในตอนนี้เราจะได้พบกับความใส่ซื่อตื่นเต้นดีใจและอบอุ่นนุ่มฟูแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราเข้าโหมดโกหกเอาตัวรอดของชินิจิกับดรอากาสะกันก่อนดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยดีกว่า คนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากผู้ได้รับรางวัลคนชอบใส่ใจเรื่องดีเด่นตลอดกาลจากชายชุดดำ นักสืบม.ปลายผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง คุโดชินิจิ หลังจากได้หม่ำกู๊ดบอย ชินิจิก็หลับไป เขาคิดว่าตัวเองถูกส่งไปต่างโลก เพราะรางวัลจากชายชุดดำ แต่ไม่ใช่ เขาตื่นขึ้นมาเพราะเสียงตำรวจ2 คน เป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าหนู ถามแบบนี้ก็งงสิ โตจนอยู่ม.ปลายแล้วยังถูกเรียกเจ้าหนูอยู่อีก เกิดอะไรขึ้นน่ะ มีแผลที่หัวด้วยนี่นาคำถามนี้ทำให้ชินิจิเริ่มจำได้ว่าภาพตัดไปเพราะอะไร เขาตกใจตอนเห็นแขนขาตัวเอง และงงหนักตอนที่ตำรวจบอกว่าพบเด็กผู้ชายบาดเจ็บเป็นเด็กประถม ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติ ชินิจิคงถามนั่นนี่ให้หายสงสัย และอยู่ฟังเรื่องคดีที่ตำรวจ2 คนนี้พูดถึง คดีนี้คือคดีอะไร เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขาถูกตี ถ้าให้เดาคดีนี้ไม่น่าเกี่ยวกับคดีแรก เพราะฮีโตมิถูกจับไปเรียบร้อยแล้ว แถมจุดที่ตำรวจ2 คนเจอชินิจิร่างเด็กก็อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุของคดีแรกด้วย คนที่อยู่ตรงนี้ล่าสุดถ้าไม่นับชินิจิก็มีชายชุดดำ2 คนกับเจ้าของบริษัทที่ลอบซื้อขายอาวุธเถื่อน ความเป็นไปได้ของคดีที่ตำรวจพูดถึงอาจเป็นคดีของเจ้าของบริษัทที่แลกเปลี่ยนฟิล์มกับชายชุดดำทั้ง2 คนจากตอนที่1จะเห็นว่าประธานระแวงมากกลัว2 คนนี้จะมีฟิล์มบันทึกภาพความผิดของตัวเองซ่อนอยู่อีกถ้าไม่ได้มีแค่ฟิล์มนี้อย่างที่ชายชุดดำตัวใหญ่พูดประธานจะถูกแบล็กเมย์และรีดไถเงินแลกกับฟิล์มไปเรื่อยๆเรียกทีเกิน100 ล้านเยนไม่กี่ปีบริษัทเจ๊งแน่นอนถึงจะชั่วแต่ก็เป็นคนที่ถูกกระทำประธานไม่พอใจโกรธแค้นและคิดหาวิธีจัดการชายชุดดำทั้ง2 คนเหตุการณ์แบบนี้จะได้ไม่เกิดขึ้นอีกแลกของเก็บชุดดำทำลายหลักฐานจบไม่มีใครมาไถเงินอีกสำหรับพวกชุดดำประธานคนนี้คือแหล่งเงินทุนหรือตู้ ATM เคลื่อนที่เก็บไว้มีประโยชน์กว่าแต่ถ้าคิดขัดขืนหรือมีแนวโน้มเป็นอันตรายก็ต้องกำจัดทิ้งถามว่าเสียดายไหมไม่เสียดายหรอกยังไงองค์การก็ต้องล็อกมงคลประเภทเดียวกับประธานไว้ทำตู้ ATM เพิ่มอยู่แล้วเพื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเงินจะได้ไม่ขาดมือที่เดามาน่าสนใจและน่าคิดตามอยู่ใช่ไหมล่ะหักกันไปโกงกันมาเหมือนที่ตัวละครในหนังสือเล่มนี้ทำเลยภาพวาดปริศนากับการตามหาฆาตกรหนังสือที่รวม4 เรื่องสั้นไว้ด้วยกันอ่านตอนแรกเหมือนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกันเลยพอเข้าบท3เท่านั้นแหละผงชูรสยังยอมแพ้อยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนตามไปจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะแปะไว้ให้แล้วเริ่มออกทะเลไปไกลละเดี๋ยวจะไปตามล่าหาสมบัติกับอีกเรื่องกลับเข้าเรื่องชินิจิกันก่อนดีกว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกถ้าเป็นสถานการณ์ปกติชินิจิคงถามเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่ตัวเองถูกตีหัวให้หายสงสัยและแวะใส่ใจเรื่องคดีที่ตำรวจพูดถึงแต่สถานการณ์ตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้นชินิจิสับสนงงไปหมดอะไรเป็นอะไรเรียบเรียงไม่ถูกค่อนข้างตื่นตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองรวมถึงเครียดและกังวลเกี่ยวกับสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไปคนแรกที่ชินิจิเจอหลังจากกลายเป็นเด็กคือดรอากาสะตรงนี้เขาจะถูกความสามารถและความเก่งกาจของตัวเองเล่นงานผมไงครับผมเองชินิจิไงชินิจิบอกด็อกเตอร์แบบนั้นเพราะคิดว่าเพื่อนบ้านต้องรู้แน่ว่าตัวเองเป็นใครไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามแต่ความจริงคือบางคนแค่เปลี่ยนทรงผมถอดแว่นเปลี่ยนการแต่งหน้าแต่งตัวก็ทำให้คนสนิทจำไม่ได้แล้วนี่กลายเป็นเด็กไม่แปลกเลยที่ด็อกเตอร์จะประติดประต่อเรื่องราวจากคำพูดของชินิจิร่างเด็กและคิดว่านี่คือลูกของญาติชินิจิแน่นอนว่านักสืบม.ปลายที่กลายเป็นเด็กไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกนี้เขากำลังตื่นตระหนกและตกใจสิ่งเดียวที่คิดออกตอนนี้คือต้องทำให้ด็อกเตอร์เชื่อตัวเองให้ได้ชินิจิเลยพิสูจน์ตัวเองด้วยการบอกข้อมูลส่วนตัวของด็อกเตอร์และเรื่องยาประหลาดที่ตัวเองได้กินเข้าไปชินิจิคิดว่าด็อกเตอร์ต้องเชื่อในสิ่งที่เขาพูดเพราะด็อกเตอร์เป็นนักวิทยาศาสตร์เรื่องยาประหลาดและร่างกายที่หดเล็กลงเพราะผลข้างเคียงของยาไม่เกินความสามารถในการทำความเข้าใจของด็อกเตอร์แน่นอนใช่ถ้ายานั้นเป็นยาที่แพร่หลายและเป็นที่รู้จักเหมือนยาทั่วไปไม่ได้เป็นยาที่องค์การของชายชุดดำเพิ่งคิดค้นขึ้นมาใหม่ไม่แปลกเลยที่ชินิจิจะถูกด็อกเตอร์สงสัยและพาไปหาตำรวจตอนนี้ชินิจิต้องเอาตัวรอด
ด้วยการใช้ความสามารถของตัวเองโชว์มินิการสืบคดีคาดเดาสถานที่ที่ด็อกเตอร์ไปจากเบาะแสตามตัวของเขาทั้งรอยเปียกโคลนซอสที่หนวดปิดท้ายด้วยคำพูดและท่าทางที่ด็อกเตอร์เห็นแล้วต้องร้องอ๋อทันทีสถานการณ์ตอนนี้ซับซ้อนมากแต่จะมากยังไงก็ไม่สามารถทำให้ปากของชินิจิสงบเสงี่ยมได้เปลี่ยนชุดเสร็จก็พูดเลยว่าทุเรศจังเลยใส่เสื้อสมัยเด็กได้พอดีเป๊ะเลยมันใช่เรื่องที่จะพูดตอนนี้ไหมไม่แหละแต่ถือว่าชินิจิใจเย็นสุดแล้วคิดดูนะทั้งโดนตีได้กินยาแปลกๆเกือบได้ไปอยู่กับบรรพบุรุษแต่ดันกลายเป็นเด็กฟื้นมาเริ่มจำได้ก็กลับบ้านขอความช่วยเหลือจากด็อกเตอร์ใจเย็นยิ่งกว่าอากาศที่ขั้วโลกใต้อีกชินิจิเริ่มมีสติหลังจากได้ฟังคำเตือนของด็อกเตอร์แต่ไม่ทันไรสติที่มีอันน้อยนิดก็กระเด็นหายไปอีกเพราะรันมาหาที่บ้านชินิจิต้องปลอมตัวเกือบบอกรันว่าชื่อชินิจิแต่ก็กลับมาได้เพราะหนังสือของพ่อโคนันครับผมชื่อเอโดงาวะโคนันครับรีบคิดรีบตอบยังไม่ทันหายตกใจกับคำถามของรันด็อกเตอร์ก็ขอฝากเขาไว้ที่บ้านรันโกหกว่าพ่อแม่ประสบอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลเลยหวังให้ช่วยดูแลแต่ตัวเองเป็นผู้ชายแถมอยู่คนเดียวก็คือดูแลไม่ไหวนั่นแหละตอนแรกชินิจิจะปฏิเสธเพราะกลัวความแตกแต่ก็ได้สติและคิดตามที่ด็อกเตอร์บอกการได้ไปอยู่บ้านรันที่เป็นนักสืบอาจช่วยให้เขารู้ข่าวของพวกชุดดำชินิจิได้ตัดสินใจไปอยู่กับรันเขาได้รู้ว่ารันคิดยังไงกับตัวเองระหว่างทางไปบ้านรันความใส่ซื่อจริงใจของรันนี่แหละที่ทำให้ชินิจิรู้สึกผิดที่โกหกและปิดบังเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองตอนที่กำลังจะบอกความจริงโมริก็โผล่มาทำชินิจิใจสั่นลูกสาวเศรษฐีถูกลักพาตัวไปด้วยผู้ชายชุดดำได้ยินแค่นั้นชินิจิก็วิ่งขึ้นแท็กซี่ไปกับโมริแกล้งทำตัวเป็นเด็กแต่พอถึงบ้านผู้ว่าจ้างก็ทำตัวเหมือนเดิมเป็นคนชอบใส่ใจเรื่องชาวบ้านดีเด่นตลอดกาลกระโดดดูรูปเอารูปจากมือโมริมาดูและถามพ่อบ้านเรื่องสภาพของเด็กที่ถูกลักพาตัวไปร่างกายที่เป็นเด็กทำให้ชินิจิถูกกันออกจากคดีโดยอัตโนมัติเขาไม่พอใจที่โมริทำแบบนั้นและพยายามสืบคดีต่อลักษณะเด่นของผู้ชายคนนั้นล่ะครับได้คำตอบจากพ่อบ้านและโดนโมริเขกหัวด้วยตอนนี้ชินิจิเริ่มนึกออกแล้วว่าสภาพร่างกายของตัวเองเป็นยังไงเขาจึงหลบไปใช้ความคิดเงียบๆบอกใบ้โมริพอมองคดีนี้ออกก็รีบขี่หมาไปหาลูกสาวของนายจ้างชินิจิลืมว่าตัวเองเป็นเด็กถึงจะมีหมาตัวใหญ่มาด้วยก็สู้คนร้ายไม่ได้และเกือบไปต่างโลกถ้ารันมาช่วยไม่ทันทุกอย่างคลี่คลายไปได้ด้วยดีแต่รอบนี้ชินิจิออกจะเซ็งนิดหน่อยเพราะรอบนี้เขายืดอกรับความดีความชอบเหมือนเดิมไม่ได้ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังได้รับคำขอบคุณจากลูกสาวของนายจ้างคำขอบคุณของอากิโกะทำให้ชินิจิรู้สึกดีขึ้นแต่แค่แป๊บเดียวก็ต้องโกหกอีกเพราะรันเกิดสงสัยขึ้นมาว่าเด็กน้อยขอบคุณใครถ้าเทียบกับอากิโกะชินิจิก็เป็นเจ้าเด็กอวดดีเหมือนที่ตัวละครในหลายตอนข้างหน้าพูดเป๊ะโมริรับดูแลไม่นึกขอบคุณสักนิดแถมทำหน้าเอื้อมใส่โมริที่กำลังมีความสุขสุดขีดอีกต่างหากคนที่อยู่ในสภาพนี้เพราะความมั่นใจเกินร้อยของตัวเองมีสิทธิ์เอื้อมคนอื่นด้วยเหรอหน้าหมันไส้จริงๆคนต่อมาคือดร.อากาสะตอนนี้เขาเริ่มมีส่วนช่วยชินิจิและแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นแค่นักประดิษฐ์เพี้ยนๆอย่างที่ชินิจิคิดดร.งงนิดหน่อยตอนเจอชินิจิร่างเด็กตอนแรกคิดว่าเป็นลูกของญาติชินิจิแต่พอฟังเด็กตรงหน้าพูดไปพูดมายิ่งน่าสงสัยยาที่ทำให้กลายเป็นเด็กเหรอถ้ามียาแบบนั้นแล้วก็ฉันก็อยากจะเห็นเหมือนกันตรงนี้ด็อกเตอร์ออกจะโมโหหน่อยๆแล้วพาชินิจิไปหาตำรวจที่ทำแบบนั้นเพราะคิดว่าเด็กตรงหน้ากำลังเล่นเป็นชินิจินักสืบม.ปลายที่กำลังดังและกุเรื่องยาที่ทำให้กลายเป็นเด็กที่สำคัญคือค่ำมืดดึกดื่นพ่อแม่บ้านไหนปล่อยลูกออกมาเล่นคนเดียวแบบนี้หลงทางหรือเปล่าก็ไม่รู้พาไปสถานีตำรวจแล้วติดต่อให้พ่อแม่มารับกลับบ้านดีกว่าแต่ไปไม่ถึงไหนก็ต้องเปลี่ยนความคิดพอมีการสืบคดีของชินิจิด็อกเตอร์ช่วยให้ชินิจิเข้าบ้านตัวเองได้เขาคิดถึงยาประหลาดที่ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างไม่สมบูรณ์และผลข้างเคียงที่ทำให้กลายเป็นเด็กถึงจะถูกขอร้องด้วยเสียงออดอ้อนและคำเยินยอจากชินิจิด็อกเตอร์ก็ไม่ไหวหวั่นเขาปฏิเสธคำขอด้วยเหตุผลและเตือนชินิจิถึงอันตรายที่มองข้ามไปหลังจากเห็นท่าทางฮึกเหิมพร้อมลุยของเด็กประถมตรงหน้าฟังนะชินิจิถ้าพวกมันรู้ว่าเธอยังไม่ตายแล้วก็พวกมันต้องตามมาเอาชีวิตเธออีกแน่เรื่องนี้ขอให้เก็บเป็นความลับระหว่างฉันกับเธอเท่านั้นอย่าไปบอกใครรวมถึงรันคุงด้วยนะทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ชินิจิไม่คิดตอนนี้ในหัวเขามีแค่เรื่องจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ยังไงเท่านั้นคำพูดของด็อกเตอร์จึงเหมือนการเตือนสติดึงชินิจิให้กลับมาคิดอย่างมีเหตุผลและระมัดระวังตัวมากขึ้นพอรันมาก็พยายามช่วยชินิจิเท่าที่จะทำได้
เสนอให้รันรับชินิจินั่งเด็กไปดูแล นั่นก็เพื่อให้ชินิจิได้รู้ข่าวของพวกชุดดำ นักประดิษฐ์เพี้ยนๆที่ดูเหมือนใช้ชีวิตในทุ่งดอกไม้ และประดิษฐ์ของที่ใช้การไม่ได้ไปวันๆ กลายเป็นคนที่พึ่งพาได้ของชินิจิ ถึงจะแปลกตาไปบ้าง แต่นี่คืออีกด้านที่ไม่ค่อยได้แสดงออกมาให้เห็นของดร.อากาสะ นักประดิษฐ์ที่ฉลาด คิดวิเคราะห์เป็นขั้นตอน และใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ ผู้ช่วยหลักของนักสืบม.ปลายที่กลายเป็นเจ้าเด็กอวดดีของใครหลายคน คลิปหน้าเราจะพูดถึงความใส่ซื่อที่ทำให้ชินิจิรู้สึกผิด ตัวละครที่ใส่ซื่อขนาดนั้นจะเป็นใคร อยากรู้กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะ ขอบคุณที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ในพาร์ทของตัวละครที่เหลือจะมีอะไรซ่อนอยู่เยอะแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ